สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะในมีเมนูโปรดของใครหลายๆคนมาฝากค่ะนั่นคือเมนูเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนั่นเองค่ะเราจะเริ่มจากคลุกเส้นใหญ่กับซีอิ๊วดำนะคะถ้าใครอยากจะเอาลงไปผัดในกระทะเลยก็ได้ค่ะแต่เราแยกออกมาคลุกก่อนจะได้ทั่วๆสีสวยๆเท่ากันหมดโอเคค่ะตอนนี้ก็คลุกเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยค่ะเริ่มจากตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันรอให้ร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะเราจะผัดให้กระเทียมหอมนะคะพอกระเทียมเริ่มหอมนะคะแล้วก็เปลี่ยนสีเล็กน้อยนะคะก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยผัดให้หมูสุกเลยค่ะพอหมูเริ่มสุกนะคะก็ใส่ไข่ไก่ลงไปผัดค่ะยีให้ไข่ไก่แตกตัวนะคะแล้วก็ผัดรวมกับหมูเลยค่ะพอเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็ใส่เส้นลงไปค่ะเส้นใหญ่ที่เราคลุกกับซีอิ๊วดำเอาไว้แล้วแล้วก็ปรุงรสเลยค่ะด้วยน้ำมันหอยนะคะนี่จะเป็นซีอิ๊วขาวค่ะน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็เพิ่มซีอิ๊วดำลงไปเล็กน้อยให้สีสวยงามค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะพอส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีนะคะก็ใส่เป็นใบคะน้าลงไปค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะพอผักสุกแล้วทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะก่อนจะเสิร์ฟนะคะเราก็จะมาเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยเล็กน้อยค่ะสำหรับใครไม่ชอบนะคะก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะคะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ใครๆก็ทำได้ค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะไปติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ